อยากฟังเรื่องอะไรฮะดูมีไม่ชินมากินในการกินอาหารย้ำจานฮะการกินอาหารย้ำจานก็บางทีอาจจะลืมอยากกินก็กินไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินตัวใครตัวมันง่ายๆนะมันจะไม่คล่องสีมันพ่องคืออะไรอะเหมือนกับว่าเราทำผิดศีลผิดตรงไหนกินอาหารย้ำจานฮะคนกินอาหารเย็นนี่ดีหรือชั่วเห็นไหมศีลข้างนอกกับศีลข้างในนี่มันต่างกันนะนั่นเพียงแค่รูปแบบนะเป็นเพียงแค่รูปแบบในการประพฤติปฏิบัตินะในสมัยพุทธกาลทำไมถึงต้องให้ฉันอาหารมื้อเดียวรู้ไหมซึ่งเมื่อก่อนพระฉัน3 มื้อฉัน2 มื้อเป็นปกตินะญาติโยมที่ท่านดูแลพระเจ้าประสงค์ในยุคนั้นหมดปัญญาเลี้ยงพระเพราะพระเยอะมากแต่ละสำนักนี่นะมีจำนวนมากนะในพระไตรปิฎกจะเขียนบอกว่าพระพุทธเจ้าพร้อมพระอรหันต์500 รูปนะคำว่าพระ500 รูปนั่นไม่ใช่ว่ามีพระจำนวน500 คนไม่ใช่อย่างนั้นแต่พระจำนวนมากนะอาจจะมากกว่า500ด้วยซ้ำนะเหมือนโจร500นะเห็นไหมเรียกว่าโจรพวกโจร500ก็กลุ่มโจรกลุ่มใหญ่เรียกโจร500นะมีกลุ่มมากญาติโยมก็เลี้ยงพระไม่ไหวจนมาบ่นกับพระพุทธเจ้าคือมาพูดนะเรื่องปัญหานี้ให้พระพุทธองค์ฟังพระพุทธองค์ท่านก็เลยตรัสว่านะให้ภิกษุนั้นฉันอาหารเพียงแค่มื้อเดียวนะเพื่อการอยู่กับโลกนี้อย่างไม่เบียดเบียนเข้าใจไหมนะทีนี้เราก็ติดรูปแบบนะพระวินัยทั้งหมดนะเป็นเครื่องรักษาตนเองไม่ใช่เป็นเครื่องไปรักษาคนอื่นเนี่ยเรามีหน้าที่รักษาตนไม่ได้มีหน้าที่รักษาคนอื่นนะรักษาตัวเราคนเดียวเข้าถึงกรรมของตนนะอย่าไปเข้าถึงกรรมคนอื่นเข้าใจไหมนะไปแก้คนอื่นมันแก้ยากแก้ตนเองนี่ง่ายนะกฎของแม่ชีในรูปแบบก็มีแม่ชีบางองค์ก็ศีล 5เพราะแม่ชีนี้เป็นฆราวาสถูกไหมไม่ได้อยู่ในไม่ใช่ภิกษุณีต่างจากพระต่างจากภิกษุณีแม่ชีนี้เป็นเพียงแค่ฆราวาสโกนหัวนุ่งห่มขาวเท่านั้นไม่ได้มีบัญญัติในพระพุทธศาสนาเป็นอุบาสกอุบาสิกาต่างหากนะบางคนก็ศีล 5บางคนก็ศีล 8บางคนก็ศีล 10ก็แล้วแต่จะถือประพฤติปฏิบัติเอาตามความพึงพอใจนะแต่ไม่ใช่ว่าตัวเองแข่งแล้วจะไปแข่งใส่คนอื่นนั้นไม่ถูกนี่ไม่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งสมควรที่จะทำศีลทั้งหมดก็เพื่อรักษาตัวเองนะใครรักษาตนเองได้ก็รักษาคนอื่นได้เห็นไหมครูบาเคยคล่องกับเรื่องเหล่านี้มาแล้วครูบารู้จักหน้าตามันดีว่าเป็นยังไงเรารู้จักอารมณ์มันดีว่ามันเป็นยังไงนะเรารู้จักความรู้สึกนั้นดีว่ามันเป็นอย่างไรนะพอเราปลดออกจากสิ่งที่เราคล่องได้เราจะรู้จักความเป็นอิสระจากสิ่งนั้นเห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามหากเรารักษาเพียงตนเองคนเดียวเท่านั้นโลกนี้จะไม่วุ่นวายเลยพระวินัยนั้นจะไม่มีกับคนอื่นอีกต่อไปใครจะทำผิดทำถูกก็เรื่องของเขา
ถ้าจะรักษาหรือไม่รักษาก็เรื่องของเขานะถูกไหมแต่ถ้าแยกแยะให้มันลึกซึ้งลงไปอีกกินข้าวเย็นนี้มันบาปไหมคนไม่กินข้าวเย็นนี้เป็นบุญเหรอเห็นไหมมันเป็นเพียงแค่ข้อประพฤติปฏิบัติที่ทำให้เราเห็นใจเห็นกิเลสตัณหาในใจตนกินเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะกินด้วยความแสวงหาเข้าใจไหมกินด้วยตัณหาคือความอยากกับกินเพราะสมควรกินจึงต่างกันมากนะเรื่องกินนี่จึงไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องถูกแต่เรื่องที่มันผิดหรือมันถูกมันอยู่ที่ว่าสมควรกินหรือกินด้วยความอยากนะจะแยกได้ยังไงล่ะว่าสิ่งไหนสมควรกินหรือกินด้วยความอยากนะกินด้วยความลังเลสงสัยท่านหนึ่งบอกว่าหากสงสัยว่ามันผิดนั่นไม่สมควรผิดหรือถูกวะหากมีความรู้สึกชนิดนี้เกิดขึ้นในใจตนเองอย่าหยิบเข้าปากเป็นอันขาดเข้าใจไหมแต่กินด้วยความไม่สงสัยคือความเป็นธรรมชาติเป็นอากัปกิริยาในการกินเป็นด้วยกินด้วยความไม่มีเครื่องข้องในจิตในใจไม่ได้รู้สึกผิดและไม่ได้รู้สึกถูกรู้แล้วรู้แจ้งแล้วว่าอาหารนั้นเป็นเพียงแค่เครื่องเลี้ยงธาตุขันธ์เท่านั้นเป็นอาหารของกายเท่านั้นส่วนใจนั้นขาดจากความอยากกินนะมันต่างกันตรงนี้นะมันต่างกันตรงนี้ถ้ากินด้วยใจมีความอยากกินเราจะรู้ชัดในใจตนเองเราจะไม่สามารถรู้คนอื่นได้เห็นคนอื่นกินนี่เราจะเรียกว่าเขาอยากกินไม่ได้หรือเราจะไปตัดสินว่าเขากินด้วยเพราะสมควรกินก็ไม่ได้เพราะนั่นไม่ใช่ปัจจตังบุคคลที่กินนั้นจะรู้แจ้งในตนเองนะหนึ่งจะไม่รู้สึกผิดในการกินนั้นจะไม่หลบซ่อนนะจะไม่ลังเลสงสัยเข้าใจไหมไม่มีความลังเลสงสัยในการกระทำนั้นนะอยู่เหนือการกระทำจะยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้หมู่คณะพระท่านฉันอาหารหลังเพลคือหลังเที่ยงไปพอเห็นครูบาอาจารย์จะไปปุ๊บนี่ได้ยินเสียงครูบาอาจารย์ไปปุ๊บเก็บไปหลบซ่อนนั่นเพราะรู้ว่าผิดยังทำอยู่นะเขารู้นะว่าผิดเขามีความละอายนะเขาถึงเอาไปหลบไปซ่อนกลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าตัวเองกินนั่นเป็นผู้ที่ไม่สมควรทำอย่างนั้นผิดตั้งแต่ต้นแล้วอย่างตัวครูบากินนี่นั่งอยู่ต่อหน้าญาติโยมเป็นร้อยเราก็กินถ้ามันมีอยู่ต่อหน้าเอามาให้เรากินเราก็กินสมควรกินเราก็กินทำมาก็กินเราไม่เคยหลบซ่อนด้วยไม่เคยปิดบังด้วยส่วนจะผิดจะถูกก็ว่าไปตามผิดตามถูกนะมันต่างกันตรงนี้มันต่างกันมากบางทีเห็นครูบาอาจารย์ท่านฉันท่านกินเนี่ยจะไปเรียนแบบท่านก็ไม่ได้อย่างหลวงปู่ชาท่านทำอีกแบบนึงท่านสอนอีกแบบนึงจะไปเรียนแบบท่านก็ไม่ได้หลวงปู่ขาวเนี่ยท่านห้ามพระในวัดทำสิ่งนี้แต่ท่านกลับทำจะไปเรียนแบบท่านไม่ได้องค์ท่านตัดไม้ท่านห้ามหมู่คณะตัดไม้แต่องค์ท่านกลับตัดหลวงปู่ขาวทำไมท่านทำได้ล่ะถ้าว่าตัดไม้มันผิดท่านทำไมถึงต้องทำแล้วทำไมท่านห้ามหมู่คณะทำเพราะใจท่านไม่ได้ยึดมันจะรู้ด้วยปัจจตังตนเท่านั้นนะถ้าจะมองด้วยภาษาบ้านๆโลกนี่นะนี่แหละมันเข้าไม่ถึงคุณงามความดีก็ต้องพอติดในรูปแบบตัวนี้แหละแยกไม่ถูกเลยว่าอะไรดีอะไรชั่วว่าถึงถามว่ากินข้าวเย็นนี้มันชั่วเหรอคนจริงไหมตอนกินข้าวเย็นนี่ชั่วไหมแสดงว่าชั่วกันทั้งโลกเลย
ห็นไหมเนี่ยเอาไม้หน่อยเอาไม้หน่อยให้ญาติโยมก็ฟังด้วยอารมณ์วางค่ะหน่อยให้ผู้บ้าอธิบายเรื่องอารมณ์วางมันวางมันอยู่กับเพื่อนเยอะๆก็เหมือนอยู่คนเดียวมันติดอะไรอารมณ์มันว่างแล้วมันก็จะดูแต่ลมแล้วก็ว่างคำว่าว่างหรือเรียกว่าสงบนี่มีหลายรูปแบบหลายลักษณะตามภูมิธรรมตามขั้นตามภูมิไปเหมือนป่าที่รกจะค่อยๆเตียนไปเรื่อยๆในเมื่อเราขนต้นไม้ที่ออกจากป่านั้นเหมือนห้องที่รกมันจะค่อยๆว่างนะไปตามสิ่งที่เราขนออกนั่นนะคำว่าว่างอุปมาอุปไมยเหมือนศาลานี้นะมีคน100 คนมันก็ไม่ว่างมีคน99 คนก็เริ่มว่างมาหน่อยหนึ่งมีคน50 คนก็เริ่มว่างมากหน่อยหนึ่งมีคน1 คนก็เริ่มว่างนะก็ว่างมากไปตามเหตุตามภูมิธรรมนั้นส่วนสภาวะความว่างของจิตคืออะไรหนึ่งว่างจากความนึกคิดว่างจากอดีตว่างจากอนาคตคือไม่คิดถึงอดีตไม่คิดถึงอนาคตนะอดีตเกิดขึ้นกับความคิดเท่านั้นที่จะรู้ได้เฉพาะตนอนาคตก็เกิดขึ้นกับความคิดเท่านั้นที่จะรู้ได้เฉพาะตนจริงไหมอดีตกับอนาคตที่สัมผัสอยู่กับเราเป็นผู้สัมผัสคือจะรู้ในความนึกคิดนะอดีตที่เป็นกรรมที่ไม่ดีให้ผลคือทุกข์ถูกไหมอดีตที่เป็นกุศลเป็นกรรมดีให้ผลคือความสุขคิดแล้วก็ทุกข์คิดแล้วก็สุขนะแยกให้มันถูกนะความคิดจึงเป็นเส้นทางเดินของพลังงานคืออารมณ์อารมณ์นั้นเป็นผลของความคิดเครื่องปั่นไฟเป็นเหตุพอปั่นไฟปุ๊บเป็นผลคือพลังงานไอ้เครื่องปั่นไฟก็อาศัยพลังงานนั้นมาปั่นไฟมาทำให้เครื่องนั้นเดินและเป็นผลคือพลังงานคิดเกิดอารมณ์ผลักดันให้คิดเสริมอารมณ์ผลักดันให้คิดยิ่งคิดจึงยิ่งทุกข์เข้าใจไหมจะตัดกระแสตัวนี้คือตัดที่ความนึกคิดเท่านั้นหยุดการคิดเปรียบประหนึ่งว่านะเราจะออกจากความเหนื่อยล้าคือเราวิ่งอยู่เนี่ยการวิ่งกิริยาในการวิ่งไปเนี่ยทำให้เราเหนื่อยเราจะหายเหนื่อยได้ก็ต่อเมื่อเราหยุดวิ่งถูกไหมการวิ่งนี่จะเป็นเหมือนความคิดส่วนความเหนื่อยนั้นจึงเป็นเหมือนอารมณ์เราอยากหายเหนื่อยเราก็หยุดวิ่งแต่แน่นอนว่าเราหยุดปุ๊บมันก็ยังไม่หายเหนื่อยทันทีมันยังรู้สึกว่ามันมีอะไรดันอยู่ข้างในนี้ผลักดันทั้งที่เราไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วแต่รู้สึกว่าอารมณ์นี้ยังกุ่นอยู่ข้างในก็เหมือนกับเราวิ่งนั่นแหละเราวิ่งมาไกลแล้วมันเหนื่อยมันล้าเราหยุดปุ๊บมันก็หอบอยู่มันยังไม่หายเหนื่อยแต่นั่นเป็นเหตุนะให้ความเหนื่อยนั้นหายลงไปเข้าใจไหมว่างต้องว่างจากความนึกคิดนะจึงจะว่างจากอดีตจากอนาคตจะว่างจากอารมณ์ความรู้สึกสุขทุกข์จึงไม่ปรากฏนะความทุกข์ใจจึงไม่ปรากฏความกังวลจึงไม่ปรากฏเพราะไม่คิดถึงเรื่องใดก็ไม่กังวลไม่ปรุงแต่งได้ยินเสียงนี้ปุ๊บก็ไม่กังวลว่าเฮ้ยมันคือเสียงอะไรไม่เกิดความสงสัยขึ้นมาไปนั่งอยู่ในป่านั่งอยู่ในกุฏิคนเดียวเนี่ย
สวากซากสวากซากเสียงบูปลาเสียงคือยังมีอหยังบูปลาไปหาเนี่ยเดินตุบตับตุบตับตุบตับมาแถวกุฏินะ แต่มันจะเบาไม่มีความรู้สึกเจ็บอะไร ไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บอยู่กับคนหมู่มากก็เหมือนอยู่คนเดียว ก็รู้อยู่นี่ถูกไหมแต่ให้ครูบาอธิบายอะไรฮะอยากจะเล่าให้เราฟังเฉยๆนี่แหละจะพูดถึงการปรุงแต่งของความคิดให้ฟังปรุงแต่งของสิ่งที่ตัวเองสัมผัสให้ฟังเมื่อกี้เสียงที่ครูบาเล่าไปเมื่อกี้นะหากเราฟังเฉยๆไม่ได้มันจะเกิดการคิดเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า นั่นเสียงของอะไรเพราะมันไม่เคยได้ยินเสียงคนเดินมาหรือเปล่าถ้าเป็นคนนั้นเป็นใครหรือว่าถ้าแถวนั้นไม่มีใครเลยไม่มีคนเลยเราอยู่คนเดียวเสียงนั้นมันจะมีใครมาเพราะเราอยู่คนเดียวมันจะเริ่มควานหาว่ามันคือเสียงอะไรหรือเป็นเสียงผีมันจะว่าไปงั้นไปลงที่ผีไปโทษผีเลยพอเป็นอย่างนั้นก็กลัวนี่คือการปรุงแต่งไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลยนั่นไปอยู่กับอนาคตแล้วไปอยู่กับความกังวลแล้วไปอยู่กับความลังเลสงสัยแล้วปรุงแต่งไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาความไม่รู้จักว่ามันคืออะไรส่วนคนที่ฝึกจิตไว้ดีแล้วเป็นยังไงได้ยินเสียงแค่นั้นจบไม่ได้สนว่าเป็นเสียงอะไรรู้ว่ามันมีเสียงอย่างนั้นจะเข้าใจก็ดีไม่เข้าใจก็ดีไม่ได้สนใจเฉยไม่ได้คิดต่อด้วยว่ามันคือเสียงอะไรเพราะเป็นสัญญาใหม่ที่เราไม่เคยรู้จักแต่เป็นสัญญาที่เราเคยรู้จักแล้วไม่มีปัญหาเสียงนกชนิดนี้รู้จำได้หมายรู้แล้วเสียงรถรู้นะสัญญาเก่ารู้จักหมดเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเสียงคนเสียงคนไทยเสียงฝรั่งรู้นะแต่ไม่ได้ปรุงแต่งไปต่อว่าเขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่านี่นะจะไม่มีลักษณะอย่างนี้สักแต่ว่ารู้เท่าที่มันรู้จะไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาไม่ตัดสินไม่เสริมเติมแต่งเรียกว่าไม่ปรุงจบเท่าที่สัมผัสนี่คือผู้ที่ฝึกใจไว้ดีแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนั้นหรือเรียกว่าสักแต่ว่ารู้ภายนอกเป็นอย่างนั้นรู้ภายในก็เหมือนกันสงบก็รู้ว่าสงบก็จบปัญหาไม่ได้สนใจว่าเพราะอะไรเหตุใดไม่สงบก็รู้ว่าไม่สงบก็จบปัญหาความสงบหรือความไม่สงบนั้นเป็นเพียงแค่อาการของจิตไม่ใช่จิตฟังให้ดีไม่ได้ภาวนาเอาความสงบนะแล้วก็ไม่ได้ภาวนาเพื่อหนีความไม่สงบไม่นั่นเป็นเพียงอากัปกิริยาหรือสภาวะที่มันสงบหรือไม่สงบเท่านั้นไอ้สภาวะนั้นเป็นสภาวะไม่ใช่เรานะความสงบนั้นก็ไม่แน่ความไม่สงบนั้นก็ไม่แน่การกำหนดรู้ซึ่งความสงบและความไม่สงบอยู่นั้นจึงเป็นความสงบโดยเนื้อแท้นะอย่าไปเป็นเสียงเป็นหูบ้างอย่าไปเป็นภาพเป็นตาบ้างนะเข้าใจไหมใครล่ะที่ไปรู้ว่ามันสงบเนี่ยครูบาจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังใครไปรู้ว่ามันสงบใครไปรู้ว่ามันไม่สงบย้อนกลับมาดูตัวที่มันไปรู้สิแยกมันออกจากความสงบและไม่สงบนั้นให้ได้เห็นว่าความสงบนั้นก็เป็นเพียงอากัปกิริยาหนึ่งเป็นสภาวะหนึ่งเห็นว่าความไม่สงบนั้นก็เป็นสภาวะหนึ่งจึงเกิดความสงบโดยเนื้อแท้ขึ้นมาประหนึ่งหยดน้ำบนใบบัวนะน้ำจะเป็นน้ำบริสุทธิ์หรือน้ำไม่บริสุทธิ์น้ำก็คือน้ำไม่ใช่ใบบัว
แต่ใบบัวกับน้ำนั้นสัมผัสซึ่งกันและกันคือรู้จักกันอยู่แต่ไม่ซึมเข้าหากันเข้าใจไหมอารมณ์เปรียบเหมือนน้ำจิตเป็นเปรียบเหมือนใบบัวนะเหมือนภาชนะเหมือนใบบัวน้ำอาจจะมีทั้งน้ำสะอาดน้ำสกปรกนะที่มันหล่นกระทบใบบัวนั้นสัมผัสแค่รู้ว่าสัมผัสไหลหนีก็ปล่อยทิ้งไปไม่กักเก็บไม่ได้เก็บกักน้ำนั้นไว้นะต่อให้น้ำนั้นค้างอยู่บนใบบัวอยู่แต่ก็ไม่ซึมเข้าไปในใบบัวน้ำก็ส่วนน้ำใบบัวก็ส่วนใบบัวนี่คือจิตของพระอริยะส่วนจิตของปุถุชนเหมือนน้ำกับผ้าเหมือนน้ำกับกระดาษหยดปุ๊บซึมปั๊บกว่าจะแห้งนะไหลหนีไม่ได้มันซึมเข้าไปเรียบร้อยแล้วมันจึงกักเก็บอารมณ์นั้นไว้นะทั้งที่เรื่องราวนั้นผ่านไปแล้วแต่อารมณ์นั้นไม่ยอมดับนั่นมันต่างกันตรงนี้เห็นไหมความสงบที่แท้จริงความสงบที่แท้จริงฟังไว้ให้ดีนะแม้แต่วุ่นวายก็สงบแม้แต่สงบก็สงบนะไม่ใช่ว่าสงบจากการไม่ได้ยินไม่ใช่ว่าสงบจากการไม่เห็นอะไรไม่ใช่สงบจากการพูดไม่พูดอะไรถึงบอกว่าใครจะไปปิดวาจานั้นน่ะดูมันดีๆนะมันปิดจริงหรือเปล่าบางคนปิดวาจาว่าแต่ข้างในนี่วุ่นวายเหลือเกินดูมันดีๆคำว่าสงบจริงๆคืออะไรพูดก็สงบไม่พูดก็สงบได้ยินก็สงบไม่ได้ยินก็สงบสงบทั้งที่ได้ยินอยู่นี่แหละสงบทั้งที่ฟังอยู่สงบทั้งที่เห็นอยู่ไม่ใช่ว่าต้องหนีไปที่เงียบๆที่สงัดที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรจึงจะเรียกว่าสงบนั้นคนหูหนวกตาบอดคงสงบอยู่ตลอดเวลาเพราะหูนี่ก็ไม่ได้ยินอะไรตาก็ไม่เห็นอะไรนะคงสงบอยู่ตลอดเวลานะครูบาเคยไปคุยกับคนหูหนวกตาบอดตั้งแต่กำเนิดนะเราถามเขาว่าเขาฝันไหมเขาบอกฝันเป็นอย่างไรฝันมืดในฝันก็มืดเหมือนกันมืดไปหมดเลยนะแล้วเขาจะจินตนาการเท่าที่เขาสัมผัสได้นะไม่มีมโนภาพใดแต่เขาสามารถวาดสร้างจินตนาการขึ้นมาได้เป็นมโนภาพที่เขารู้สึกสัมผัสได้ด้วยในโลกของเขาเขาไม่สามารถอธิบายสีได้เพราะเขาไม่รู้จักสีแต่เขาสามารถสัมผัสได้นะเขาจะสร้างภาษาของเขาสร้างสมมุติของเขาสร้างความเข้าใจของเขาขึ้นมาในรูปแบบของเขาเองนะพูดง่ายคือจินตนาการขึ้นมาเองนะเราถามว่าคิดอะไรไหมคิดแต่ก็คิดแบบมืดๆคิดแบบคนตาบอดนะมันก็ตรงกับคำที่ครูบาบอกว่าไอ้ความรู้ข้างในหัวเราเนี่ยความนึกคิดของเรามันไม่เกินสิ่งที่ตัวเองเคยสัมผัสสัมพันธ์มาหรอกนะที่มันคิดก็ไม่เกินสิ่งที่มันเห็นที่มันรู้จักเรียกว่าสัญญานะถึงบอกว่ามันมีใครไหมที่คิดเป็นภาษาตุรกีนั่งอยู่นี่ถ้าไม่ใช่คนตุรกีคนที่รู้จักภาษาตุรกีจริงไหมมันก็คิดเป็นภาษาไทยภาษาลาวนี่แหละคิดรู้จักสิ่งที่ตัวเองสัมผัสสัมพันธ์อยู่นี่เรียกว่าสัญญาที่มันจำได้หมายรู้เกิดจากประสบการณ์ที่มันสัมผัสได้ยินได้ฟังได้สัมผัสได้ลิ้มรสเรียกว่าอายตนะทำงานเก็บไว้เป็นสัญญานะมันก็เอาสิ่งนี้มาปรุงต่อนะความสงบนะแค่เข้าใจว่าสงบก็เอาไม่สงบก็เอา
ภูมิจิตชนิดนี้จะถูกยกอยู่เหนือความสงบและไม่สงบเห็นไหมว่ามันอยู่เหนือความสงบและไม่สงบมันจึงเป็นความสงบโดยเนื้อแท้นะนี่จึงเรียกว่าสงบจริงๆไม่ใช่ว่าไปนั่งหลับตาแล้วสงบนะอันนั้นเป็นเพียงแค่สภาวะความสงบเท่านั้นยังไม่สงบนะยังไม่ใช่ความสงบด้วยวิปัสสนาแต่เป็นการสงบด้วยสมถะนะสงบในวิปัสสนาคือสงบทั้งที่มีอยู่นะสงบทั้งที่สัมผัสสัมพันธ์อยู่เหมือนพระที่ท่านมาคุยกับครูบานั่นแหละท่านบอกวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่สงบเลยนะผมอยู่ไม่ได้หรอกเพราะที่นี่ไม่สงบเลยนะได้ยินแต่เสียงเครื่องปั่นไฟได้ยินแต่เสียงก่อสร้างนะกุฏิท่านอยู่ใกล้ที่สร้างเครื่องปั่นไฟด้วยผมอยู่ไม่ได้หรอกในวัดนี้ไม่มีที่สงบเลยผมไปอยู่ที่ไหนไม่มีที่สงบให้ผมเลยเขาว่าครูบาก็เลยว่าถ้าหากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี้วุ่นวายนะไม่มีที่สงบเลยแสดงว่าผมนี่ก็วุ่นวายนะตัวผมเองก็คงวุ่นวายเช่นกันผมก็ไม่สมควรที่จะเป็นครูบาอาจารย์ของท่านนะท่านไม่ควรมานับถือผมเป็นครูบาอาจารย์อีกต่อไปนะถ้ามันเกี่ยวกับสถานที่นั้นนะถ้าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี้ไม่สงบเลยนักบวชที่อยู่ในวัดนี้คงไม่มีใครสงบเลยคงมีแต่คนวุ่นวายนะแล้วก็ว่าท่านก็ไปหาที่ท่านสงบเถอะท่านชอบตรงไหนก็ไปที่นั่นนะท่านรู้หรือไม่ว่าที่สงบจริงๆคือที่ไหนเห็นไหมไม่จะไปหาที่ไหนล่ะนะไปทำให้หูมันหนวกดูสิไปทำให้ตาบอดดูสิถ้าเอาอย่างนั้นน่ะสงบจากเสียงอย่างนั้นเหรอสงบจากการได้ยินอย่างนั้นเหรอถึงจะเรียกว่าสงบนะเข้าใจไหมคำว่าสงบจริงๆคือสงบทั้งที่มันมีอยู่ได้ยินอยู่แต่ไม่ได้ยินได้ยินอยู่จะว่าเรียกว่าได้ยินอยู่แต่ไม่ได้ยินก็ไม่ได้เดี๋ยวก็งงกันอีกได้ยินอยู่แต่ไม่ได้เก็บไว้ไม่ได้ให้ค่าไม่ตัดสินนะสัมผัสรู้ปล่อยมันปล่อยของมันเองถ้ามันรู้แล้วรู้ยอมรับนะเขาจะพูดดีก็ยอมรับได้เขาจะพูดไม่ดีก็ยอมรับได้ก็เห็นตัวเองอยู่ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงไหมเราไม่ได้เป็นแล้วเราจะไปเป็นอย่างที่เขาว่าได้ยังไงไปวุ่นวายทำไมนะเงินเต็มกระเป๋าอยู่เงินเต็มบัญชีอยู่ไอ้นี่มันจนจะโกรธเขาอยู่หรอยิ่งน่าสงสารเขาไม่รู้จักเราด้วยซ้ำเงินเราเต็มบัญชีอยู่จะหยิบมาสอยตอนไหนก็ได้เขาก็มากล่าวตู่ว่าไอ้นี่มันจนจะไปจนอย่างเขาว่าอยู่หรอก็นี่เมื่อฝึกตัวเองดีเต็มหัวใจแล้วเขาว่าเราไม่ดีจะไปเป็นคนบ้าอย่างที่เขาว่านั่นแหละเป็นคนไม่ดีอย่างที่เขาว่าแค่ที่จะยิ้มรับเขาพูดไม่ถูกก็ค้ำได้หรือเขาพูดถูกต้องสิ่งนี้เราทำจริงเว้ยดีเหมือนกันเราจะได้ปรับปรุงตัวเองมันก็ย้อนกลับมาสอนตัวเองหมดทั้งมวลเห็นไหมมันไม่ได้เป็นตำหนิคนอื่นเลยจริงไหมถ้าอย่างเงี้ยได้ประโยชน์เห็นไหมสงบจริงๆคือไม่วุ่นวายไม่ส่งจิตออกข้างนอกสงบจริงๆนะความสงบที่แท้จริงคือรู้อยู่ข้างในนี่มันไปวุ่นวายว่าไอ้นี่ผิดไอ้นี่ถูกไอ้นั่นไอ้นี่ไม่นะไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกสมมุตินะมันถูกเฉพาะบุคคลนี้กลุ่มนี้ในกลุ่มนี้มันก็ถูกในกลุ่มนี้มันก็ถูกแต่ความถูกสองกลุ่มนี้ขัดแย้งกันไอ้กลุ่มที่ว่าตัวนี้ถูกจริงว่ากลุ่มนี้ผิดไอ้กลุ่มนี้ก็ว่ากลุ่มนี้ผิดจริงไหม
สองคนสองเหตุผลมันถึงทะเลาะกัน แล้วความเห็นไม่ตรงกัน ของเขาก็ว่าเขาถูก ของคนนี้ก็ว่าคนนี้ถูกถึงว่ามันถูกเฉพาะกลุ่มเข้าใจไหมนั่นคือสมมุติเหมือนศาสนาอื่นเนี่ยศาสนาอื่นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นบุญอย่างยิ่งมันก็ถูกในกลุ่มของเขาศาสนาเราการเบียดเบียนซึ่งสิ่งอื่นเป็นบาปมันก็ถูกในกลุ่มของเราจะบังคับให้เขาก็มองว่ากลุ่มเรานี่ผิดเห็นผิดแล้วก็มองว่ากลุ่มเขาเห็นผิดนี่คนที่ยึดถูกยึดผิดจะเป็นลักษณะอย่างนี้ถูกก็เรื่องของเราผิดก็เรื่องของเราเราแก้เราเองเราไม่ไปว่าเขานี่จึงเป็นการที่ปฏิบัติจริงๆเข้าใจไหมมันจึงอยู่เหนือถูกเหนือผิดได้เหนือเหตุเหนือผลเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือเกิดเหนือตายคำว่าเหนือสมมุติเขาอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นในกลุ่มเราอยู่ในสมมุติแบบนี้ก็อยู่แบบนี้นี่จึงเรียกว่าสงบสงบจากดีจากชั่วด้วยสงบจากถูกจากผิดเข้าใจไหมมันต้องอยู่เนื้อถูกเนื้อผิดอีกไม่ไปตัดสินเคยเห็นหลวงตาไปตัดสินคนอยู่หรอเวลาแม่ชีทะเลาะกันหลวงตาว่าอีนี่มึงผิดอีนี่มึงถูกเคยได้ยินไหมมีคนมาฟ้องเลยให้หลวงตาตัดสินให้หลวงตาก็เชยยิ้มอยู่ถ้ากูตัดสินอีนี่ผิดถ้ากูตัดสินให้คนนี้ถูกอีนี่ก็ผิดมันจะอยู่ได้เหรอจริงไหมท่านนึกบอกว่าปัญหาทุกอย่างให้มันเป็นเพียงปัญหานะปัญหาทุกปัญหาให้เป็นเพียงปัญหาเราอย่าเข้าไปเป็นปัญหานั้นเหมือนความคิดทุกความคิดให้มันเป็นเพียงความคิดเราอย่าเข้าไปเป็นความคิดนั้นเป็นผู้ดูนี่คือผู้ตื่นรู้สภาวะต่างๆเกิดขึ้นก็ให้สภาวะเป็นเพียงสภาวะเราเป็นผู้แค่ดูสภาวะนั้นเห็นอยู่ซึ่งสภาวะนั้นเห็นแล้วไม่ได้แทรกแซงด้วยไม่แก้ไขด้วยเข้าใจไหมไม่สงบก็รู้ว่าไม่สงบเว้ยรู้อยู่ว่าไม่สงบแต่ความสงบไม่สงบนั้นก็ไม่ได้เป็นไปเพื่ออกุศลเนี่ยต่ำสุดถอยต่ำสุดคืออยู่ในรูปแบบของไม่เบียดเบียนซึ่งคนอื่นนั่นแหละศีลบริสุทธิ์ที่สุดคือไม่เบียดเบียนตนนั่นคือความบริบูรณ์ของศีลพวกนี้คือสติตัวเดียวนั่นเป็นศีลสติตัวเดียวนั่นเป็นสมาธิสติตัวเดียวนั่นเป็นปัญญาศีลสมาธิปัญญารวมที่สติแต่เราจะปลุกสติตัวนี้ให้ตื่นรู้ได้ยังไงนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ควรประพฤติปฏิบัตินะให้เข้าถึงความสงบชนิดนี้นะถ้ามันสงบจริงๆมันจะไม่ถามเข้าใจไหมนี่มันสงสัย สงบจริงๆมันจะเจอถามก็ได้ไม่ถามก็ได้จริงไม่ถามเลยซ้ำไปมันจะไม่สงสัยในสภาวะสงบนั้นนะคิดว่าว่างกับว่างจากความคิดนี่ต่างกันนะคิดไปในสถานที่ว่างๆคิดว่าปล่อยวางกับปล่อยวางความคิดนี่คนละเรื่องนะคนที่คิดว่าว่างเหมือนคนที่คิดว่าตัวเองรวยกับคนที่รวยจริงๆนี่คนละเรื่อง มันต่างกันเลยดูดีๆนะบางทีสังขารตัวนี้มันหลอกลวงเรามันเป็นสังขารตัวละเอียดที่มันคิดเอามโนเอามันจะคิดว่ามันว่างมันจะคิดว่ามันสิ้นสุดแล้วมันต้องสิ้นจากความคิดต่างหากไม่ใช่รู้หมดมันต้องหมดรู้คนปฏิบัติธรรมมันต้องหมดรู้ไม่ใช่รู้หมดพอรู้หมดปุ๊บมันจะรู้ถูกรู้ผิดมันจะเอาไปเทียบว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกไม่ใช่คนหมดรู้จะถูกก็รู้จะผิดก็รู้นั่นเรียกว่าคนหมดรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้รู้ไปทุกอย่างไม่ได้รู้ว่าอันนี้คืออะไรนี่มรรคมีองค์ 8มีอะไรบ้าง
มรรคมีองค์8ย่อลงมายังไงบ้างนะอานาปานสติเป็นยังไงบ้างนะโพชฌงค์7เป็นยังไงสติปัฏฐาน4เป็นยังไงอันนี้ไม่ใช่รู้ธรรมะแต่รู้ภาษาธรรมะเท่านั้นนะคนที่รู้ธรรมะคือรู้ใจตัวเองเนี่ยรู้ดีรู้ชั่วในใจตัวเองรู้สุขรู้ทุกข์รู้เรื่องของกายรู้เรื่องของใจนี่คือคนที่รู้เรื่องธรรมะจริงๆรู้เรื่องของตนเองนะนี่เนาะมีไหมคำถามคำถามสุดท้ายเลยนะคะ จากคุณเปียกบอกว่าครูบาครับพระนอนกลางวันได้ไหมครับ แล้วก็แปลกอยู่นะเวลาบวชนี่นะเวลาพระบวชนี่เอาแต่เสื่อเอาแต่หมอนมาถวายใส่กองบวชจริงไหมไปดูนะกองบวชน่ะโอ้ยหมอนไม่รู้กี่ใบเย็บไปอย่างนี้มาใส่กองบวชทั้งเสื่อนุ่มๆนะเสื่อพับที่นอนนะก็อยากให้พระนอนไม่ใช่เหรอ นะทำไมมันจะนอนไม่ได้กลางวันจริงไหมนอนได้แต่อยู่ที่ว่าคนนอนนั้นเขานอนด้วยความพ่ายแพ้แก่กิเลสตัณหาหรือนอนเพราะสมควรนอนต่างกันตรงนี้การนอนไม่ใช่การสิ่งที่ผิดแต่เจตนาในการนอนนั้นต่างหากนอนเพราะว่าพ่ายแพ้คือสู้นิวรณ์ไม่ไหวทนไม่ไหวไม่เคยฝืนจิตฝืนใจตัวเองเลยไม่เคยฝึกไม่เคยหัดเลยปล่อยไปตามความพอใจคือนอนแล้วมันสบายก็พอใจนอนไปเห็นไหมกับอีกสิ่งหนึ่งกับอีกคนนึงนอนเพราะสมควรนอนแล้วมันง่วงไม่ไหวแล้วสมควรแล้วเราฝืนจนเต็มกำลังแล้วเราสมควรพักก็นอนไปแก้ไปตามอาการมันง่วงก็ให้มันนอนมาตื่นมันก็ซัดดูลมต่อจะนอนกลางวันกลางคืนไม่ได้เกี่ยวนะนอนกลางวันหรือกลางคืนไม่ได้เกี่ยวคนอยากนอนก็นอนคนอยากทำงานก็ทำงานคนอยากภาวนาก็ภาวนาขอแค่ไม่ทำความชั่วไม่ทำความเดือดร้อนในจิตในใจตนครูบาคำถามเสริมมาครับจากคุณยายวันวิสาพาป่วงชาแนลครับขอเรียนถามครูบาค่ะพระฉันก้อยดิบผิดไหมเจ้าค่ะเรื่องอาหารดิบนะมันเป็นข้อถกเถียงในเรื่องพระวินัยนะถ้าว่าตามพระวินัยแล้วนะทำไมพระท่านถึงห้ามฉันดิบมันก็มีอยู่หนึ่งเป็นพยาธิถูกไหมเนื้อดิบมีพยาธินะฉันเนื้อที่มีเลือดดูไม่งดงามฆราวาสญาติโยมเห็นแล้วไม่เกิดความศรัทธาท่านจึงห้ามฉันของดิบนะแต่ถ้าว่าในพระวินัยแล้วมันสุกโดยเครื่องปรุงผักดิบก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ นะแต่ในพระวินัยนั้นก็ห้ามฉันนะก็ฉันได้นะฉันก้อยดิบมันดีหรือมันชั่วล่ะก็ลงตรงนี้อีกลงที่มันดีหรือมันชั่วนี่แหละลงที่กุศลหรืออกุศลนี่แหละนะลงที่เจตนานี่แหละนะลงที่การเบียดเบียนคนอื่นไหมนะเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามแต่การหลิวตาตามนั้นก็ต้องดูว่าเมืองนั้นมันเป็นเมืองดีหรือเมืองชั่วนะครูบาเองก็ไม่ฉันเนื้อดิบนะไม่เคยฉันเนื้อดิบเว้นแต่ปลาดิบซูเชออะไรเงี้ยแซลมอนอะไรเงี้ยกินเป็นประจำนะกินจนเป็นความเคยชินแล้ว
แต่เราก็ไม่เคยตำหนิผู้ที่ฉันดิบเลยนะไม่แต่ทุกวันนี้นะบางวันมันก็มีอาหารดิบที่เลื่อนขึ้นมาบนอาสนะถวายพระนี่องค์ไหนท่านพอใจฉันท่านก็ตักเอาองค์ไหนท่านไม่พอใจฉันท่านก็ผ่านไปองค์ไหนที่ยังคล้องยังคาอยู่ท่านก็จะเห็นว่าทำไมองค์นั้นต้องตักของดิบทำไมต้องเอาของดิบมาถวายนะพระบางองค์นี่ถึงกับตำหนิญาติโยมไปเนาะไม่รู้หรอว่าพระวินัยพระคืออะไรนะทำไมเอาของดิบมาถวายกลับไปทำลายศรัทธาเขาท่านพระปัญญาอ่อนนะไม่ฉันก็เก็บไว้สิเดี๋ยวองค์หลวงตามหาบัวท่านไปบิณฑบาตได้ปลาร้าดิบมานะท่านก็รับเอาแต่พอไปถึงจุดหนึ่งที่รับตาเขาแล้วท่านพิจารณาดูแล้วว่าปลาร้าดิบนี้ท่านไม่สมควรฉันท่านก็เอาไปให้คนอื่นนะเห็นไหมหรือถ้ามีโยมอุปถากไปด้วยท่านก็ว่าเอาไปทำให้มันสุกหน่อยนะให้มันผ่านความร้อนให้มันสุกหน่อยท่านถึงจะฉันได้นะหรือว่าถ้าไม่มีใครเลยท่านปรุงอาหารเองไม่ได้ท่านก็เอาไปให้คนอื่นแต่ท่านจะไม่ทำลายศรัทธาผู้ที่มาถวายนั้นถ้าเขารู้เขาคงไม่เอามาถวายหรอกจริงไหมอย่างนี้ก็เหมือนกันนี่ก้อยดิบนี่เลื่อนขึ้นไปนะองค์ฉันก็แล้วแต่องค์ไม่ฉันก็แล้วแต่เราไม่ฉันเราก็เลื่อนผ่านไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เคยเป็นตำหนิติเตียนเพราะเรารู้อยู่ว่าการฉันดิบหรือไม่ดิบนี่ไม่ได้ทำให้คนดีหรือคนชั่วลงครูบาลงตรงนี้ใครจะไม่ลงตรงนี้ก็ตามแต่เราลงตรงนี้เราไม่เห็นว่าการฉันดิบนั้นจะถูกหรือจะผิดแต่คนที่ผิดหรือถูกคืออะไรรู้ไหมคนที่ไม่ฉันดิบแล้วไปตำหนิคนฉันดิบต่างหากนะแล้วคนที่ฉันดิบแล้วไปบังคับคนไม่ฉันดิบให้ฉันต่างหากมันผิดตรงนี้ถ้ามันจะผิดหรือจะถูกคือการไปแทรกแซงซึ่งคนอื่นนี่แหละเรียกว่าส่งออกนอกไม่ได้เกี่ยวกับฉันดิบหรือฉันไม่ดิบแต่ตามพระวินัยเขาก็ห้ามฉันนะก็รักษาเอาใครอยากรักษาก็รักษาเข้าใจไหมมันละเอียดลึกซึ้งมากในเรื่องของพระวินัยนี้ถ้ายกตามพระธรรมวินัยขึ้นมาอีกเขาก็ว่าสุกด้วยเครื่องปรุงอีกแล้วนะผ่านกระบวนการทำสุกด้วยเครื่องปรุงนะไปตามยุคตามสมัยนะแล้วปลากระป๋องมันสุกไหมล่ะเราว่าก็เห็นฉันกันม่าไอ้พูดไปอย่างนั้นมันจะไปกันใหญ่บางองค์ก็ฉันอะไรส้มตำปลาร้าก็ยังฉันอยู่ใส่ปลาร้าดิบๆก็ยังฉันถูกไหมน้ำปลาร้าดิบก็ยังฉันก็ดูมันลึกซึ้งเนี่ยแจ่วบองเนี่ยไม่ได้ทำให้สุกก็ยังฉันเห็นจำปั๊บๆอยู่ถูกไหมถ้าจะเอาให้มันลึกซึ้งจริงๆนะเพราะฉะนั้นจะฉันดิบหรือฉันไม่ดิบก็ช่างเถอะนะอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลยนะพระท่านเป็นผู้เลี้ยงง่ายไม่มีท่านก็ไม่ฉันหรอกของดิบนั่นนะคำว่าเลี้ยงง่ายนี่ไม่ใช่ว่ากินไข่ต้มกินไข่เจียวกินไข่ทอดนะกินข้าวจี่ข้าวโรยเกลือผู้เลี้ยงง่ายผู้สมถะว่าอย่างนั้นนอนที่นอนสาดเสื่อแก๊งๆไม่นอนที่นอนนุ่มๆใส่รองเท้าขาดเก่าๆผ้าเก่าๆถึงจะเรียกว่าผู้เป็นอยู่ด้วยสมถะหรือเลี้ยงง่ายนะแล้วบอกท่านไม่เข้าใจท่านไม่เข้าใจเลยท่านติดในรูปแบบของนั้นว่าท่านคิดว่าอย่างนั้นคือสมถะคือผู้อยู่ง่ายอยู่สันโดษท่านเปล่าแล้วท่านเข้าใจผิดแล้วนะผู้อยู่สันโดษไม่ใช่อย่างนั้นงั้นพระพุทธเจ้าคงไม่สันโดษออกไปพบฆราวาสญาติโยมไปพบอยู่กับพระทั้งหลายรูปท่านคงไม่สันโดษท่านคงวุ่นวายคำว่าผู้เลี้ยงง่ายคือมีอะไรก็กินอันนั้นมีของดีก็ใช้ของดีนั่นแหละเขาอะไรมาถวายก็ใช้อันนั้นเขาอะไรมาให้ก็ใช้อันนั้นไม่ได้ไปอันนี้ดีอย่าเอามาไปเอาอันนั้นมานั่นน่ะเลี้ยงยากเหมือนหลานครูบาเองนี่แหละนะเหมือนหลานครูบาเองนี่เขาว่าเลี้ยงง่ายมันกินไข่เจียวโอ้โหอาหารเต็มโต๊ะมันไม่กินมันไปทอดไข่เจียวกินมันว่ามันกินง่ายอยู่ง่ายนั่นล่ะมันอยู่ยากเต็มโต๊ะเลยอาหารมันไม่ยอมกินกับข้าวเยอะแยะ
มันไปทอดไข่กิน มันว่ามันเลี้ยงง่ายก็ใช่ไหมเขาจะคำว่าเลี้ยงง่ายหรือยังนะนี่นะเข้าใจคำว่าสันโดษหรือยังนะสันโดษไม่ได้อยู่คนเดียว ชอบสันโดษมันว่าไปอยู่คนเดียวอยู่องค์เดียวว่ะนะการอยู่แบบสันโดษนี่เป็นสิ่งที่ดีมันว่าสงบมันว่าแสดงว่าพระพุทธเจ้านี่ไม่สงบหรอกพระพุทธเจ้าอยู่กับพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากอยู่เป็นกลุ่มเลยเยอะกว่าเราอีกของเรารวมกันเท่าไหร่ยังไม่ถึง500นะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพร้อมพระภิกษุสงฆ์500 รูปครูบาว่ามันเยอะกว่านั้นอีกหรืออาจจะไม่ถึงนั้นก็ได้เรียกว่าพระจำนวนมากเข้าใจไหมนี่แสดงว่าพระพุทธเจ้านี่ไม่สันโดษท่านผมวุ่นวายนะเข้ามันถึงข้างในธรรมสิอย่าไปมองแค่เปลือกเข้ามันถึงแก่นของธรรมะอย่าไปติดอยู่แค่เปลือกแค่กระพี้นั้นมองลึกลงไปในจิตในใจนู่นในอารมณ์ในความรู้สึกนู่นแล้วไปดูว่าไอ้ความรู้สึกนี้มันถูกกักเก็บไว้ที่ไหนอะไรเป็นภาชนะเก็บความรู้สึกนั้นไว้อารมณ์น่ะผลมันคืออารมณ์ทั้งหมดเลยอารมณ์นี่จะเกิดขึ้นเองไม่ได้มันมีเหตุในการเกิดเข้าใจไหมอะไรล่ะคือต้นเหตุของการเกิดอารมณ์อารมณ์นี่เป็นผลแล้วเป็นผลของการเกิดแล้วสุขจะเกิดขึ้นเองไม่ได้หรอกทุกข์จะเกิดขึ้นเองไม่ได้มันมีต้นสายไปเหตุของมันทั้งนั้นไฟมันจะติดขึ้นมาเองไม่ได้มันจะเกิดขึ้นมาเองไม่ได้หากไม่มีเชื้อไฟนะพระพุทธองค์ท่านถึงพูดถึงสภาวะนิพพานไว้เปรียบเหมือนไฟนั่นแหละเคยเห็นไฟนั้นไหมท่านว่านะเห็นนะไฟนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วไฟนั้นดับแล้วไปอยู่ที่ไหนไฟที่มันดับนี่มันไปอยู่ที่ไหนเธอตอบได้ไหมตอบไม่ได้นั่นแหละนิพพานไม่ใช่ว่านิพพานแล้วไปอยู่นั่นไปอยู่นี่เข้าเมืองสวรรค์ชั้นนิพพานอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเมืองหนึ่งนิพพานเป็นเมืองหนึ่งอย่างนั้นเหรอมันออกจากคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยเพราะเหตุนี้มีนะผลนี้จึงมีสิ้นเหตุก็สิ้นผลเมื่อไม่หยิบจะวางอะไรนะเมื่อไม่แบกจะปล่อยอะไรเมื่อไม่หยิบจะวางอะไรเมื่อไม่สร้างเหตุผลจะมีอะไรนี่ต่างหากสิ่งที่เราควรเรียนรู้ควรศึกษาเนาะมาถึงเรื่องนี้ได้ไงวะพูดเรื่องที่นอนเรื่องอะไรนะเรื่องของดิบไม่ใช่เหรอมันไปถึงนู่นได้ยังไงวะโอ้เริ่มไปเรื่อยแล้วนะนี่วันนี้ก็สมควรแล้วเนาะครูบาก็พูดไปพูดมาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันพูดบ่อยเกินไปเหนื่อยวันนี้ก็อยากอยู่เฉยๆถ้ามันเลือกได้มันเลือกแล้วมันเลือกไม่ได้นะเพราะเหตุเรามาอย่างนี้นะถ้ายังไม่ตายก่อนก็จะเป็นอย่างนี้จนวันตายพอเป็นประโยชน์นะกับผู้ได้ยินได้ฟังบ้างนะวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักปฏิบัติภาวนานะใครจะซัดให้เต็มที่ก็ซัดไปนะเหตุพิเศษผลพิเศษนะเหตุน้อยผลน้อยเหตุพิเศษผลพิเศษฟังไว้ให้ดีทุกอย่างเกิดจากเหตุแล้วก็ดับลงที่เหตุนะไม่มีเหตุผลนั้นไม่มีจงหาเหตุเรียกว่าหาต้นสายปลายเหตุนะให้มันพบให้มันเจอในเมื่อเจอผลมันแล้วทวนผลนั่นแหละมาถึงเหตุแล้วก็ทวนเหตุไปถึงผลเรียกว่าอนุโลมปฏิโลมจนรู้แจ้งเห็นจริงในต้นสายปลายเหตุนั้นนะเข้าใจแล้วรู้แล้วคลายออกจากความเชื่อความยึดมั่นถือมั่นนั้นได้เข้าถึงความบริสุทธิ์ในธรรมนะจะเป็นปัจจตังเฉพาะตนคนนั้นจะทรงอยู่ได้ด้วยตนเองรู้ได้ด้วยตนเองนะมีสมบัติในจิตในใจตนก็ขอให้ถึงธรรมกันทุกท่านทุกคนเถิด